เดินมาเนี่ยมีป้ายเลยไม่รอไม่ต้องรับเดี๋ยวกลับไปโก้เอ้ยกันเนียอาร์มี่นี่มารับโคมัสุ PC 220นะครับบูมยาวรถทหารนะครับเดี๋ยวมาดูการขึ้นเทรลเลอร์ของเขาแล้วกันนะครับ จอดข้างรถผมเลยผมถามว่าขวางไหมเขาบอกไม่ขวางนะครับ แต่ผมเสียวเลยกัน มาแล้วครับผมอยากรู้มานานแล้วเนี่ยว่าเทรลเลอร์ที่ล้อโผล่เนี่ยเวลาเขาขึ้นแมคโครเขาขึ้นยังไงมันจะมีล้อโผล่ตรงบนหลังเทรลเลอร์นะครับ ต้องเลี้ยงห่างนะครับ มีล้อโผล่ขึ้นมาบน บนพื้นดูมุมนี้เลยนะครับ เขาน่าจะเหยียบได้เลยนะยางไม่น่าเป็นอะไรนะครับเหยียบปึ๊บโอ้โหเหยียบเลยครับเดี๋ยวยางระเบิด PC 220นะครับรุ่น6นะครับโคมัสุ PC 200รุ่น6บูมยาวขึ้นเทรลเลอร์สเก็ตเนียกิ่งไม้เรียบร้อยแล้วครับน่าจะไปเลยไปแล้วครับ มาเร็วเค็มเร็ว เอาไปลง YouTube นะครับ ครับ ช่องอเอกชาแนลนะครับอเอกแล้วก็ชาแนลนั่นแหละที่ผมที่ถ่ายหัวยาวอ่ะครับขอบคุณครับ พอดีเจอทหารเป็น FC นะครับโชคดีจังดีใจมีทหารรู้จักเราด้วยแล้ว PC 200ไม่ใช่ PC 220ประมาณ22ตันนะครับใช้เวลาขึ้น ไม่ถึง5 นาทีนะครับ